สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับโรสนะคะจากช่อง Rose Travel คลิปนี้เราจะมารีวิวเครื่องซักผ้า Panasonic นะคะฝาบนขนาด10กิโลกรัมค่ะไปดูกันเลยนะคะค่ะก็เป็นเครื่องซักผ้ายี่ห้อ Panasonic นะคะขนาด10กิโลกรัมรุ่นนี้นะคะมีโปรแกรมซักถึง9โปรแกรมให้เราเลือกนะคะเขาบอกว่ารุ่นนี้มีระบบ Active Foam นะคะคือซักผ้าสะอาดลึกถนอมใยผ้ารูปร่างนะคะน่ารักมากตรงฝาตรงนี้นะคะดูมีดีไซน์ที่ดูหรูหรานะคะขนาดกระทัดรัดเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูข้างในกันเนาะนี่ก็เป็นถังด้านในนะคะตรงนี้ใส่ผงซักผ้านะคะและตรงนี้จะกรองฝุ่นละอองนะคะอันนี้เปิดออกได้เนาะถอดตรงนี้ออกล้างได้มันจะกรองเศษผ้าใยผ้าเศษที่ใหญ่ๆอะค่ะมันจะติดอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้คือใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะค่ะเดี๋ยวรถก็จะซักผ้ากองนี้นะคะเป็นผ้าฝ้ายเนาะและจะสอนวิธีการใช้งานของฟังก์ชันบนตัวเครื่องเนาะเรามาเปิดเครื่องกันเลยเนาะเดี๋ยวจะใส่ผงซักผ้าตรงนี้นะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มตรงนี้ตอนนี้รถจะทดลองใช้คอมฟอร์ตนะคะสีนี้นะกลิ่นนี้ดูว่าจะมีความหอมสักเท่าไหร่เนาะใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็ปิดฝานะคะค่ะจากนั้นก็เอาผ้าใส่ผ้านี้สีไม่ตกนะคะเพราะฉะนั้นรถจะเอาผสมกันเรียบร้อยนะคะก็ปิดฝาเลยก็เปิดสวิตช์ไฟแล้วนะคะแล้วก็เปิดน้ำนะคะทีนี้ข้ามาดูโปรแกรมนะคะเราจะเริ่มซักผ้าก็เปิดปิดปุ่มนี้นะคะก็จะมีไฟออกเวลาเราเปิดนะคะมันจะเซตอยู่ที่การซักผ้าแบบปกตินะคะแต่ฟังก์ชันตรงนี้ก็จะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่9ฟังก์ชัน9ตัวเลือกเนาะส่วนด้านนี้นะคะก็จะโชว์แบบระดับน้ำการซักล้างการปั่นนะคะและตรงนี้จะมีระบบแบบตั้งเวลาซักล่วงหน้าได้ด้วยนะคะส่วนตัวนี้ก็ปั่นแห้งทรงพลังนี่ก็หมายถึงประมาณว่าเราซักมือมานะคะแล้วเรานะคะอยากจะปั่นแห้งเราก็ใช้ปุ่มนี้นะคะแล้วก็ตั้งเวลามาดูโซนนี้นะคะจะเป็นโซนที่ใช้บ่อยเนาะก็ตัวแรกนะคะก็เป็นซักผ้าแบบปกติก็คือเสื้อผ้าทั่วไปของเราใช้ปุ่มนี้นะคะเลื่อนในการเลือกโหมดว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะนี้เป็นแบบประหยัดพลังงานนะคะก็จะมีไฟนะคะสังเกตต่อไปซักถนอมผ้าก็เช่นผ้าฝ้ายผ้าใยขนสัตว์อะไรประมาณนี้นะคะที่ต้องใช้วิธีการซักแบบถนอมเนื้อผ้าต่อมาเป็นผ้าเด็กอ่อนนะคะแล้วก็ซักล้างแบบทรงพลังอันนี้เป็นแบบเพิ่มกลิ่นหอมนะคะก็มีผ้าห่มค่ะถ้าเราจะซักผ้าห่มผ้านวมนะคะก็ใช้ตัวนี้
ซักพร้อมแช่นะคะ ก็จะแช่แล้วก็ซักไปนะคะ ตัวนี้คือตัวทำความสะอาดถังนะคะ เราจะทำความสะอาดถังเดือนละ 1-2 ครั้งนะคะ หรือแล้วแต่ทุกคนสะดวกเลยนะคะ ต่อมารถจะปั่นผ้าตรงนี้นะคะ ก็มันจะมีผ้าฝ้ายนะคะ แล้วก็ผ้าที่แบบบางๆต้องใช้ต้องระมัดระวังรถก็จะใช้ปุ่มซักถนอมผ้าเนาะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงเนาะ55 นาทีนะคะในวงกลมตัวนี้นะคะก็จะเป็นบอกเวลาแล้วก็เริ่มสตาร์ทเครื่องเนาะทีนี้ก็จะกดปุ่มเริ่มนะคะทำงานเนาะแล้วก็เครื่องก็จะเซตเวลาอีกทีนะคะเป็น40 นาทีเนาะแล้วก็เครื่องก็จะเริ่มทำงานขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ หากชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ